ทุกคนยังจำฉากที่ฮิกครับได้เจอแม่ครั้งแรกในภาค2ได้ไหมครับตอนนั้นเขาใส่หน้ากากตัวก็โตขึ้นเยอะเปลี่ยนไปจนแทบไม่เหลือเขาเดิมเลยแล้วแม่จะรู้ได้ยังไงว่าคนตรงหน้านั่นคือลูกชายของเธอคำตอบคือคางของเขาใช่ครับวอลก้าจำฮิกครับได้จากแผลเป็นเล็กๆบนคางแผลเดียวที่เธอจำได้ว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนเขายังเป็นทารกไม่ใช่แผลจากสงครามไม่ใช่แผลจากการฝึกมังกร แต่เป็นร่องรอยที่เกิดขึ้นก่อนจะมีทุกอย่างก่อนจะมีการต่อสู้ก่อนที่เขาจะกลายเป็นนักขี่มังกรมันอาจดูเล็กน้อยแต่สำหรับแม่คนหนึ่งแผลนี้คือสายใยบางๆที่เชื่อมโยงหัวใจเอาไว้แน่นที่สุดแม้เวลาจะผ่านไปเป็น10 ปีแม้ลูกจะโตขึ้นเปลี่ยนไปแค่ไหนแต่ความรักของแม่ไม่เคยลืมแม้แต่ร่องรอยเดียวถ้าคุณรักโลกของมังกรเหมือนกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม